นี้Elide Fireจะมาแนะนำการติดตั้งนวัตกรรมเฝ้าควบคุมดับไฟอัตโนมัติให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดตรงจุดและแม่นยำและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเตรียมความพร้อมสำหรับการติดตั้งนี้กันเลยดีกว่าสำหรับอุปกรณ์ที่คุณจะต้องใช้ได้แก่สว่านไฟฟ้าไขควงตลับเมตรเป็นยังไงบ้างครับง่ายใช่ไหมครับเพียงเท่านี้พื้นที่ของคุณก็จะมีElide Fireคอยปกป้องเฝ้าระวังควบคุมดับไฟอัตโนมัติให้ตลอด 24 ชั่วโมงแต่หากเกิดเหตุไฟไหม้นอกพื้นที่เฝ้าระวังของElide Fireเพียงแค่คุณหยิบแล้วทำตามนี้เลย